หูยายนี่ก็มีหูหนวกหรือหูไม่ดีแต่หูยายมีครึ่งดีครึ่งหนวกมาหลายปีแต่ยายนี้ก็ยังอดทนแม้นว่ายายสิจนก็อดทนละขยันทำงานพี่น้องจงสงสารคนพิการละหูหนวกเด้อบ่อยากเจอแต่หนีบ่พ้นสวรรค์เบื้องบนส่งมาจำนีสักวันคือสิมีละผู้ใหญ่ใจดีละมาช่วยหายจนคิดคนแต่งเพลงมาหวังพึ่งพาละพี่น้องทุกคนขอบคุณน้ำใจมากล้นพี่น้องทุกคนละบ่ป่าปล่อยนี้ยังมีน้ำใจเบิ่งอยู่พี่การหนูยายนั่นบ่ได้ยินมันเป็นชีวิตจริงของยายแสงหูหนูอีหลี